สำหรับตัวรีโมทคอนโทรลนะครับก็ใช้ตัว FlySky FS i6X นะครับตัวนี้จะเป็นรีโมท 2.4 กิกมีช่องทั้งหมดตัวส่งนะครับตัวนี้คือเป็นตัวส่งก็มีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้10ช่องขึ้นอยู่กับการเข้าไปตั้งค่าข้างในนะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับตัวรับนะครับตัวรับก็คือตัวนี้ FS A6B นะฮะตัวนี้6 Channel ตัวนี้ก็สูงสุดได้6 Channel นะครับ1 2 3 4นะครับ5 6 Channel แยกช่องสัญญาณนะครับแยกช่องสัญญาณทีละช่องนะทีละช่องจะเป็นช่อง1 2 3 4 5 6เราจะได้สูงสุด6ช่องนะแต่ถ้าเป็น PPM นะครับ PPM ตัวนี้สามารถใช้ได้ถึง10ช่องนะ PPM ซึ่งแต่ว่าในโปรเจกต์นี้เราจะใช้ลักษณะแยกช่องนะซึ่งการเลือก PWM หรือ PPM ตัวนี้จะต้องเข้าไปเลือกในส่วนของโปรแกรมในตัวส่งนะครับซึ่งในโปรเจกต์นี้จะไม่ได้อธิบายไว้นะครับว่าเราจะใช้เฉพาะ PWM นะแต่อาจจะทำให้ดูนิดนึงว่าเราเลือก PWM หรือ PPM เราเลือกยังไงนะส่วนไฟเลี้ยงนะครับก็คือสีแดงนะครับพินตรงกลางแล้วก็ข้างล่างก็คือเป็นกาวนะตรงกลางตัวนี้นะไฟเลี้ยง5โวลต์4โวลต์ถึง8โวลต์ครับก็ไฟเลี้ยงตัวนี้เราก็ใช้5โวลต์จากบอร์ด Arduino มาอันนี้คือกาวอันนี้คือแต่ละช่องครับ1 2 3 4นี่คือไฟเลี้ยงแล้วก็คือกาวนะครับการเข้าสายตัวนี้พยายามทำให้มันแน่นๆนะครับนะพยายามทำให้แน่นครับแล้วก็ในส่วนของ Input ของ Arduino นะครับรับ Input Arduino รับสัญญาณรีโมทช่องที่1นะครับมาที่อันนี้นะคือขา8นะครับช่องที่2คือขา9ช่องที่3ก็10นะครับช่องที่4ก็11นะครับไล่ตามนี้เลยนะครับเรียงตามหมายเลข8 9 10 11อันนี้ก็คือการ connect ของตัวรีโมทนะครับในในส่วนของฮาร์ดแวร์ครับสำหรับการตั้งการรับสัญญาณให้เป็นแบบทีละช่องนะครับก็คือทีละ1 2ช่อง1 2 3 4ไล่ไปเรื่อยๆนะครับก็ทำตามขั้นตอนนะฮะทำตามขั้นตอนนะครับเรากดครับเลือกซิสนะฮะเลือกซิสเต็มนะครับก็คือย้อนดูอีกนิดนึงก็คือเลือกรูปเนี่ยฟังก์ชันเนี่ยฮะแล้วก็กดปุ่มนี้นะครับเพื่อเข้าไปจากนั้นเราก็เลื่อนดาวนะปุ่มดาวเนี่ยลงมาเรื่อยๆจนมาถึง RX Setup RX Setup ไปก็คือตัวรับนะครับก็คือการ Setup ก็กดปุ่มโอเคแล้วมันก็จะเข้ามาใน RX Setup นะครับตัวนี้นะครับแล้วยังไงต่อจากนั้นเราก็มาเลื่อนลงกดดาวเลื่อนลงมาเรื่อยๆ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 นะครับลงไม่เอาพุทโหมดนะครับเนี่ยเอาพุทโหมดเราจะให้เป็นโหมดอะไรครับ
กดโอเคเข้าไปก่อนตรงนี้มี punch width modulation แล้วก็ ppm จำไม่ได้ว่าย่อมาจากอะไรนะ ppm และ punch width mod ppm เนี่ยมันจะใช้สายเส้นเดียวนะครับสายเส้นเดียวต่อในช่อง ppm นะครับแล้วก็จะส่งเป็นลักษณะเพาออกมาแล้วก็ให้เราไปเขียนโปรแกรมเพื่อรับแล้วก็เพื่อไปดักบนรับได้10 channel นะครับส่วน PWM เนี่ยได้ทีละ channel นะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่อง PWM นะโอเคแล้วพอเราเสร็จแล้วนะครับในขั้นตอนการเซฟของ FlySky เนี่ยให้กดปุ่มนี้ cancel ในค้างไว้นะครับกดปุ่มค้างไว้ค่อยนะครับกดค้างเพื่อเซฟแล้วก็ออกมานี่คือเซฟแล้วนะครับเซฟนี่เป็นเสร็จขั้นตอนนะครับนี่คือค่าเซฟแล้วเราก็ปิดเปิดใหม่ก็ได้นะครับหรือจะกดออกจากเมนูไปเลยก็แล้วแต่นะครับเอาง่ายๆถ้าเกิดง่ายสุดก็คือพอเซฟปุ๊บปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับอันนี้คือขั้นตอนการเลือกครับต่อไปเรามาดูขั้นตอนการดูแต่ละ channel นะครับเราจะมีวิธีการดูยังไงบ้างนะครับมีวิธีการง่ายๆนะก็คือว่าเพื่อนๆเข้าไปที่ให้เข้ามาที่ Setup ตัวนี้นะโดยการกดเลือกมาแล้วก็เข้าไปข้างในเนี่ยโดยการกดปุ่มนี้โอเคนะครับแล้วเราจะมาดูที่ Display กันว่ากดดาวลงมานะกดดาวสังเกตว่าเรากดดาวนี่กดดาวตรงนี้ปุ่มดาวพอถึง Display ปุ๊บเราก็กดปุ่มนี้เข้าไปเราก็จะเห็นแต่ละ Channel นะครับทีนี้เรามาลองโยกจอยสติ๊กดูนะครับว่าแต่ละ Channel ว่าตัวไหนคือ Channel อะไรนะChannel 2โยกขึ้นนะครับขึ้นลงคือ Channel 2ขอแสงไฟนิดนึงกด Channel 2นะครับขึ้นลงซ้ายขวานี่คือ Channel 1นะครับต้องรู้ Channel นะเราต้องรู้ว่าเราโยกแต่ละตัวนี่คือ Channel อะไรนะครับเอาใหม่ไหมเอามาอีกรอบหนึ่งChannel 1นะครับ Channel 1 Channel 2ก็คือขึ้นลงครับต่อไป Channel 3 Channel 4ตัวนี้ Channel 4ใส่ว่าขึ้นลงเนี่ย total เนี่ยคือ Channel 3เวลาเราเขียนโปรแกรมเราจะต้องไปดักนะครับว่าแต่ละ Channel เรากดถูกนะครับเราต้องการสปีดอัพสปีดดาวอย่างเงี้ยซ้ายซ้ายขวาขึ้นลงอย่างเงี้ยนะต้องรู้ Channel ส่วนอื่นๆจริงๆมันมี6 Channel นะครับแต่ในโปรเจกต์นี้เราใช้4 Channel เพราะว่าโปรเจกต์เรายังไม่ได้ถึงกับแอดวานซ์นะครับไม่มี5-6นะที่เหลือเนี่ย5 กับ 6เนี่ยเป็น auxiliary channel ก็คือ channel แบบตัวช่วยนะครับก็ไปเป็นเรื่องที่เราต้องไปศึกษาต่อไปครับพอเราจบแล้วเราก็ออกมาที่เมนูนะครับข้างนอกก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในเรื่องของการตั้งค่ารีโมทนะครับหรือเรียนรู้เกี่ยวกับรีโมทนะครับว่าแต่ละ channel นะครับอันไหนคือ channel 1 channel 2 channel 3 channel 4นะครับแล้วก็วิธีการตั้ง PWM นะครับ